เรากำลังยืนอยู่บนจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์ครับป้อมปืนแปดเหลี่ยมสีขาวที่ยืนหยัดมานานกว่า240ปีซึ่งตั้งอยู่ณจุดเริ่มต้นของถนนประวัติศาสตร์สายนี้ถนนพระสุเมนมาครับจะเล่าให้ฟังป้อมพระสุเมนสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างกรุงเทพในสมัยรัชกาลที่1ใช้เป็นจุดตั้งปืนใหญ่ไว้เฝ้าระวังหากศัตรูยกทัพเรือเข้ามาป้อมนี้จะเป็นแนวรับแรกๆครับกรุงเทพมีป้อมปราการล้อมรอบถึง14ป้อมปัจจุบันเหลือเพียง2ป้อมเท่านั้นครับและป้อมพระสุเมนก็คือหนึ่งในนั้นพื้นที่สวนสันติชัยปราการที่เราเดินอยู่ตอนนี้ในอดีตเคยเป็นที่ตั้งของโรงงานน้ำตาลและบ้านเรือนของชาวบ้านก่อนจะถูกปรับปรุงเป็นสวนสาธารณะเพื่อเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่9และที่นี่ยังมีต้นลำพูต้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ของย่านบางลำพูอีกด้วยครับเรากำลังเดินทับอยู่บนแนวที่เคยเป็นกำแพงเมืองจริงๆครับสังเกตตึกแถวโบราณสองข้างทางดูนะครับบางหลังยังคงลักษณะของสถาปัตยกรรมยุคต้นรัตนโกสินทร์จุดสำคัญคือวัดบวรนิเวศวิหารพระอารามหลวงชั้นเอกที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อราชวงศ์จักรีเพราะเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ที่ทรงผนวดหลายพระองค์ตั้งแต่รัชกาลที่4จนถึงรัชกาลที่10สถาปัตยกรรมที่นี่มีความพิเศษมากครับเป็นการผสมผสานศิลปะไทยจีนแล้วตะวันตกเข้าด้วยกันอย่างลงตัวสะท้อนถึงยุคสมัยของการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ความทันสมัยของสยาม
มื่อเดินมาถึงสะพานวันชาติที่สร้างขึ้นในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองและเฉลิมฉลองวันชาติจะสังเกตได้ว่าแถวนี้มีร้านขายธงชาติเยอะแยะเลยครับย่านนี้โด่งดังและเป็นแหล่งจำหน่ายธงชาติที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในกรุงเทพครับจากแยกวันชาติมาไม่ไกลลองสังเกตอาคารบ้านเรือนสองข้างทางดูนะครับคุณจะเห็นความอ่อนช้อยของลวดลายปูนปั้นเหนือซุ้มหน้าต่างชั้น2ซึ่งเป็นการรับอิทธิพลศิลปะตะวันตกแบบเรเนซองส์และบาโรกเข้ามาผสมผสานเป็นร่องรอยความศิวิไลซ์ของกรุงเทพในยุคนั้นถนนพระสุเมนไม่ได้เป็นแค่ทางสัญจรแต่มันคือเส้นขอบของกรุงเทพในอดีตเป็นแนวกำแพงพระนครจากป้อมปราการริมน้ำผ่านวัดหลวงผ่านชุมชนผ่านการเวลาทุกก้าวที่เราเดินผ่านมาคือการเดินตามรอยเส้นทางกรุงเทพชั้นแรกเมืองที่เคยต้องตั้งรับศึกเมืองที่เคยเติบโตด้วยการค้าและเมืองที่ยังคงเก็บตัวตนไว้ในรายละเอียดเล็กๆสองข้างทางนี่แหละครับถนนพระสุเมน